เปลี่ยนเมนูเดิมๆเป็นเมนูใหม่กับไก่ทอดคลองแคลงสูตรนี้แป้งกรอบมากหวานเค็มกลมๆโกกิเติมเมนูเดิมๆให้กลายเป็นความอร่อยใหม่เพิ่มความสุขทุกมื้ออาหารให้กับทุกคนในครอบครัวไปลงมือทำกันเลยค่ะใส่กระเทียมไทยลงในภาชนะตามด้วยแป้งประกอบอาหารราโกกิคลุกให้เข้ากันและนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ทอดจนสุกเหลืองกรอบตักขึ้นพักให้เสด็จน้ำมันจากนั้นนำสะโพกไก่หั่นชิ้นใส่ลงในภาชนะตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนและพริกไทยป่นคลุกให้เข้ากันเตรียมไว้เทแป้งประกอบอาหารราโกกิลงในภาชนะใส่ไก่ลงคลุกแป้งให้ทั่วทั้งชิ้นนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ทอดจนสุกเหลืองกรอบตักขึ้นพักให้เสด็จน้ำมันเตรียมไว้ค่ะมาทำสามเกลอกันต่อค่ะใส่รากผักชีสับลงในภาชนะตามด้วยกระเทียมและพริกไทยขาวบุกคลุกให้ละเอียดเตรียมไว้นำขึ้นตั้งไฟเทน้ำลงในภาชนะตามด้วยสามเกลอที่คลุกไว้ใส่น้ำตาลปี๊บเคี่ยวจนน้ำตาลละลายเติมน้ำปลาเคี่ยวต่อจนกระทั่งส่วนผสมเป็นฟองละเอียดเสร็จแล้วนำไก่ที่ทอดไว้ลงคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเคลือบจนทั่วทั้งชิ้นตักขึ้นจัดใส่ภาชนะโรยด้วยกระเทียมเจียวพริกไทยดำบุกและผักชีเสร็จเรียบร้อยค่ะกับเมนูไก่ทอดคลองแคลงกรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ